ขอต้อนรับเข้าสู่แคทเอ็กโปโชว์แรกวันแรกเวที2เชิญพบกับวงดนตรี Moving and Cut ไม่มีดนตรีเปิดตัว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 เพราะพวกเราเชื่อว่าเพลงเปิดตัวที่ดีที่สุดของงาน Cat Expo ครั้งแรกวงแรกเวที2แห่งนี้จะเป็นเพลงที่เสียงดังมาจากพวกคุณทุกคนมันจะเป็นอินโทรที่ดีที่สุดโปรดเห็นใจฉันได้ไหมฮะโปรดเห็นอย่างน้อยก็เป็นเพลงเปิดตัวที่ดีที่สุดในชีวิตผมเลยครับวันนี้ขอบคุณมากครับสักทีทางที่มี
ับที่ได้มาเจอกับพวกคุณเป็นวงแรกที่ Cat Expo แล้วก็เป็นเล่นเพลงแรกที่เสียงดังเพลงแรกของเวทีนี้ขอบคุณทุกคนที่ทำอินโทรเพลงนี้อย่างสวยงามให้กับพวกเรานะครับไม่ได้ขออะไรมากไม่ได้ขออะไรมากขอแรงวัยรุ่นขี้ร้อนที่มันหลบร้อนในนี้ทุกคนหน่อยได้ไหมฮะท่อนต่อไปนี้ช่วยกันร้องให้ดังที่สุดในชีวิตของผมแล้วเราจะไปเจอกันที่บูธนะครับเธอบอกลาเธอ
คุณครับสวัสดียังเป็นทางการอีกทีนะครับพวกเราชื่อวง Movie นะครับขอบคุณที่มาดูพวกเราในวงแรกและเยอะขนาดนี้นะครับโคตรเซอร์ไพรส์เลยนะครับสารภาพจากใจจริงเลยนะครับขออนุญาตดื่มน้ำแป๊บนึงนะครับใครมา Cat Expo กับเพื่อนบ้างครับหลายคนเนาะหลายคนก็มา Cat Expo กับเพื่อนๆนะครับเราอยากจะบอกว่าจริงๆแล้วเพื่อนเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับสำคัญพอสมควรเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องตอนเรียนอยู่หรือว่าใครทำงานแล้วมา Cat Expo กับเพื่อนนะครับวันนี้จะไปจะกลับอะไรก็ต้องดูแลกันให้ดีนะครับเพราะว่าเพื่อนรักมันเพื่อนรักมันมีครับมันมีเรามีเพื่อนรักอยู่นะครับเรื่องปกติครับผมจะไม่ถามว่าใครมีเพื่อนรักบ้างนะครับแต่ผมขอถามว่าใครเคยรักเพื่อนบ้างครับจริงๆผมมีเพื่อนผมอยู่คนนึงนะฮะเชื่อว่าหลายคนน่าจะแอบรักเขาอยู่ขอเสียงดังๆให้กับน้องแคนๆด้วยครับThank you.
พบกันนานๆขอบคุณมากๆครับขอบคุณค่ะขอบคุณน้องแคนๆด้วยนะครับขอบคุณแคทเรดิโอด้วยนะครับที่ชวนให้พวกเราได้มีโอกาสได้มาแจมๆกันมีโชว์ที่ดีในวันนี้น้องแคนๆเป็นไงบ้างครับสวัสดีแฟนเพลงมีป้ายไฟด้วยนะครับสวัสดีค่ะขอบคุณนะคะสำหรับป้ายไฟแล้วก็คันมีอะไรจะบอกเลยว่าแคนเป็นแฟนคลับวงพี่มา3ปีแล้วเคยแบบเอาแผ่นซีดีมากเลยครับไปให้พวกพี่เซ็นด้วยอ้าวเหรอครับใช่ชิบหายแล้วทำกันไม่ได้แล้วทำตัวไม่ถูกเลยขอบคุณมากนะครับคือจริงๆเราก็ติดตามน้องแคนๆอยู่นะครับขอบคุณค่ะเขินพี่มีซีดีอยู่ครับอยู่ติดตามอยู่นะครับขอบคุณมากยังไงก็วันนี้มีโอกาสได้มาเจอกันได้มาร้องเพลงด้วยกันเป็นประสบการณ์ที่ดีมากขอเสียงรักให้กับน้องแคนๆหนึ่งทีครับขอบคุณมากมากแล้วมีโอกาสได้เจอกันใหม่ปกติเวลาใครมาแจมผมกอดทุกคนเลยนะครับอ๋อตูนกอดไปแล้วนะครับโอเคไม่ต้องถึงมือผมนะครับใครเรียกพี่ยังขอเวลาแป๊บหนึ่งนะคือเราวันนี้แคทเอ็กโปปีนี้เรามี EP มาขายนะครับเป็น EP 4เพลงที่พวกคุณทุกคนไม่เคยได้ยินแน่ๆครับแล้วเราก็ EP นี้มันเป็น EP เหมือนบันทึกเรื่องราวในชีวิตผมนะครับแล้วก็ถ่ายทอดมาด้วยพวกเรา5คนนะครับมันเป็น EP ที่เป็น EP ที่เรารู้สึกว่าเราก็ไม่ควรจะเอาไปรวมอยู่ในอัลบั้มไหนเลยเราเลยมีโอกาสได้มาทำ EP 4เพลงนี้ขายที่งาน Cat Expo นะครับเราอยู่ที่บูธ8นะครับที่บูธเบอร์8ก็ใครที่ดูเราเสร็จแล้วนะครับก็ไปเจอกันที่บูธได้นะครับเพราะว่าเราอยากให้ทุกคนมีไว้นะครับเราผลิตไม่เยอะนะฮะแล้วเราก็ไม่มั่นใจเรื่องว่ามันจะหมดแต่ว่ามีหลายๆครั้งนะครับที่ซีดีเราเอาไปขายในตลาดมือสองแล้วเรามันแพงมากเลยนะครับขายเราขายให้300บาทบางทีเขาไปขาย600บาทอะไรอย่างเงี้ยเราก็ตัดสินใจจะไม่ทำเพิ่มแล้วเพราะว่าไอ้600บาทนั้นที่น้องคนนั้นเขาซื้อไปมันมีค่ากับเขามากๆเราก็เลยไม่ทำเพิ่มนะครับเพราะฉะนั้นเราอยากให้ทุกคนสนับสนุนพวกเราโดยการไปซื้อ EP พวกเราในวันนี้ที่บูธเบอร์8นะครับขอบคุณมากๆครับเพลงต่อไปที่เราจะเล่นเป็นส่วนหนึ่งของ EP ที่เราจะขายนะครับได้พักเองกายเหมือน
ก็คงเท่านั้นสุดท้ายเวลาที่ดีที่สุดอาจเป็นเวลาที่เราได้หยุดเคลื่อนไหวThank you.
ื่อกี้ถือว่าเป็นคำสัญญาที่จะมาซื้อบัตรคอนเสิร์ตพวกเรานะครับขอบคุณมากๆใครบอกเวทีนี้ติดแอร์แล้วสบายนะครับร้อนชิบหายนะต่อไปเรามอบกับคนที่เคยทำอะไรโง่ๆเพื่อคนที่เรารักมาแล้วนะครับเราเชื่อว่าหลายคนเคยทำนะครับพี่หยางก็เคยทำนะครับทำอะไรโง่ๆแล้วเพื่อที่จะให้เขาอยู่กับเรานะครับแล้วเราก็สัญญากับตัวเองว่าครั้งนี้มันจะเป็นครั้งสุดท้ายแล้วที่เราจะทำสิ่งนี้ให้เขานะครับแต่สุดท้ายเวลาเขาโทรมาวันนี้ก็กลับไปนอนห้องเขาอยู่ดีนะฮะครั้งสุดท้ายไม่มีจริงหรอครับครั้งสุดท้ายไม่เป็นแค่คำปลอบใจเพื่อที่จะดึงให้เขาอยู่กับเราต่อไปนะครับและฉันจะยอมให้เธอเป็นครั้งสุดท้ายผู้รู้ว่ารักของเราไม่มีความหมายกับเธอแล้วอีกต่อไปเธอเองก็รู้ฉันเป็นคนอย่างไรฉันพร้อมจะยอมให้เธอไม่เคยขัดใจไม่ว่าเรื่องไหนหมดทั้งใจฉันยอมแต่สิ่งมีชีวิตที่เรียกว่าของตายทุกคนนะครับเธอเป็นคนบอกเรื่องเราในวันนั้นดีนะและเธอก็บอกให้เราต้องลืมซะจำได้ไหมอันที่จริงฉันเองก็ยังไม่พร้อมสักเท่าไรแต่ฉันเข้าใจเสมอมาหรือฉันจะยอมให้เธอเป็นครั้งสุดท้ายเพราะรู้ว่ารักของเราไม่มีความหมายกับเธอแล้วอีกต่อไปเธอเองก็รู้ว่าฉันเป็นคนอย่างไรฉันพร้อมจะยอมให้เธอไม่เคยขัดใจฉัน
อย่าเลยอย่าทรมานฉันดีกามีคำถามเมื่อเราจากกันไม่นานมันไม่นานขอให้ฉันลืมบอกฉันว่าเธอต้องไปฉันเข้าใจฉันก็ไม่อยากฝืนสุดท้ายคงเพียงแค่ลืมเพียงแค่ลืมว่าเราเคยรักกันเรารู้ว่ามันร้อนมากขอบคุณมากจริงๆขอบคุณจริงๆขอบคุณจากใจเลยครับขอบคุณมากๆสารภาพว่าเป็นภาพที่เราไม่นึกนะครับเราคิดว่าอย่างน้อยก็จะมีคนมายืนตรงนี้นะครับคิดว่าข้างหลังไม่น่ามีนะครับก็ขอบคุณจริงๆขอบคุณคัทเรดิโอด้วยนะครับที่ให้โอกาสพวกเราเสมอที่ได้ให้เรามาเจอกันนะครับขอบคุณน้องแคนแคนขอบคุณทีมงานแบ็คสเตจทุกคนนะครับขอบคุณซาวเอ็นขอบคุณเทคนิเชียนทุกคนนะครับวันนี้จะเป็นอีกวันนึงที่เราจำไปให้นานที่สุดนะครับพวกเรา5คนมีชื่อว่าอะไรไม่ต้องจำครับจำอย่างเดียวพวกเรา Moving and Un
ขอท่อนสุดท้ายแบบที่ไม่ต้องมีเสียงแจ็คไม่ต้องได้ยินเสียงดังขนาดนั้นแต่ว่าร้องให้ดังที่สุดนะครับอย่าเลยอย่าขอบคุณแคทเอโบมากๆมีโอกาสเขาได้เจอกันใหม่พวกเรามูวี่แอนด์คัทขอบคุณจากใจเลยครับขอบคุณจริงๆ